ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ At Your Best ครับผมต้องบอกเลยว่าหากพูดถึงหนังสือของการบริหารเวลาและพลังงานผมให้เล่มนี้เป็นเทียร์วันครับหนังสือเล่มนี้ครับคุณแครีบอกชัดเจนว่าแค่การบริหารเวลาอย่างเดียวมันไม่พอครับคุณจะต้องรู้ที่มาที่ไปของพลังงานตัวเองด้วยมันจะทำให้เราสามารถมี productivity กับสิ่งที่ทำได้อย่างมหาศาลครับและในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้กับหนังสือ At Your Best กันครับ You are listening to The Library Podcast. กุญแจที่จะคืนสมดุลและอำนาจควบคุมชีวิตเวลาพลังงานและลำดับความสำคัญนี่คือคอสำคัญของหนังสือ At Your Best ครับคุณผู้ฟังผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับต้องขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์มากเลยที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้ผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้สนุกมากผมอ่านจบภายในวันเดียวแล้วก็รู้สึกติดหนี้บุญคุณสำนักพิมพ์มากเลยที่เอาหนังสือดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้อ่านกันหนังสือเล่มนี้คืออะไร At Your Bestคุณผู้ฟังจะเห็นหน้าปกที่ผมทำไว้คือหนังสือเล่มนี้จะมีเป็นสีนะครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวทั้ง3สีนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันแต่ผมขอบอกเลยว่าทั้ง3สีคือโซนที่สำคัญในชีวิตประจำวันของตัวท่านครับถ้าคุณผู้ฟังสามารถบริหารจุดๆได้ดีชีวิตคุณจะดีไปด้วยทีนี้เราจะมาดูถึงบริบทชีวิตประจำวันกันคุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่าคุณยุ่งมากๆเลยไหมในแต่ละวันทีนี้ผมจะเปลี่ยนคำถามคุณผู้ฟังคิดว่าคุณผู้ฟังยุ่งจริงๆหรือคุณผู้ฟังแค่รู้สึกว่าคุณยุ่งเท่านั้นการยุ่งจริงๆกับการรู้สึกว่าตัวเองยุ่งเป็นคนละเรื่องกันครับคุณผู้ฟังทีนี้ลองมาวิเคราะห์กันลึกไปอีกในแต่ละวันเรารู้สึกยุ่งมากเลยจริงๆแล้วคุณไม่มีเวลาครับคุณแค่รู้สึกว่าคุณไม่มีเวลาคำถามก็คือแล้วมันเป็นเพราะอะไรทำไมหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราบริหารสิ่งที่เราควรจะทำได้ไม่ค่อยดีสิ่งที่สำคัญเราทำไปสักพักหนึ่งเราไหลไปทำอย่างอื่นแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนี่คือข้อที่เราควรจะมาวิเคราะห์กันครับหนังสือ At Your Best ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณไม่มีเวลาเราทุกคนมีเวลาเท่ากันแต่คุณเอาพลังงานเวลาและลำดับความสำคัญไปใช้ผิดจุดครับนี่คือคีย์สำคัญมากเลยในหนังสือเล่มนี้ผมชอบตรงนี้ครับคุณไม่มีเวลาครับเราทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่คำถามก็คือคุณเอาพลังงานไปใช้กับช่วงเวลาไหนในแต่ละช่วงเราจะมีพลังงานที่แตกต่างกันครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวคือช่วงเวลาที่พลังงานของเราสะท้อนออกมาเป็นสีเขียวคือช่วงเวลาที่พลังงานของเราสูงที่สุดครับสีเหลืองก็คือครึ่งกลางๆไม่ได้ดีไม่ได้แย่ส่วนสีแดงก็คือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรทำเรื่องสำคัญทีนี้หากคุณผู้ฟังมีนาฬิกาใกล้ตัวเอานาฬิกาที่เป็นเข็มนะครับเอามาดูก็ได้หรือถ้าโทรศัพท์คุณอยู่ใกล้ๆเปิดดูก็ได้ครับผมจะถือว่าคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่เป็นคนที่มีชีวิตปกติก็คือทำงานช่วง 8 โมงเลิก 4 โมงฉะนั้นโซนในการใช้ชีวิตก็จะอยู่ในช่วง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเป็นหลักนะครับในช่วง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นมันจะมีอยู่3 ถึง 5 ชั่วโมงครับที่เป็นโซนสีเขียวหรือที่เราเรียกกันว่า prime time ครับคุณผู้ฟังคิดว่าช่วง prime time ของคุณอยู่ในช่วงไหนครับหากเป็นผมนะครับช่วง prime time ของผมเนี่ยก็คือตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 11 โมงครึ่งผมยกให้เป็นช่วงโซนสีเขียวเลยคุณผู้ฟังลองดูว่าช่วงไหนที่คุณมีพรามไทม์หรืออยู่ในโซนสีเขียวเราอาจจะมีโซนที่แตกต่างกันไปแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงเช้าใช่ไหมครับโซนสีเขียวคือโซนที่สำคัญมากแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังมาคำตอบกันต่อว่าถ้าเรารู้แล้วว่าโซนสีเขียวของเราอยู่ตรงไหนเราควรจะทำอย่างไรกับโซนนี้ต่อไปเรามาดูโซนสีเหลืองครับโซนสีเหลืองคือโซนที่มันไม่ใช่ช่วงที่เป็นพรามไทม์แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังพอจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้แต่ก็ไม่ได้โฟกัสถึงขนาดที่ว่าเป็นพีคอะไรขนาดนั้นในหนังสือ At Your Best เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะอยู่ในช่วงโซนสีเหลืองเป็นหลักครับในแต่ละวันของผมจะอยู่ในช่วงบ่ายต่อไปเรามาดูโซนสีแดงครับโซนนี้คือโซนที่ต้องระวังโซนสีแดงคือโซนอะไรโซนสีแดงคือโซนที่พลังงานระดับพลังงานของท่านจะต่ำที่สุดเลยคือถ้าคุณผู้ฟังไปทำเรื่องสำคัญในโซนสีแดงละมันมีโอกาสสูงมากที่สิ่งที่คุณมันจะทำเนี่ยมันจะพังครับระวังโซนนี้ให้ดีผมอยากจะเล่าว่าหลังจากที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบทีมงานของผมติดต่องานมาในช่วงโซนสีแดงคือช่วงโซนสีแดงของผมเนี่ยคือ 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นช่วงโซนนี้คือผมทำอะไรไม่ได้เลยเพราะพลังงานต่ำมาก
ผมจะหงุดหงิดง่ายมากครับโซนสีแดงคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเป็นเวลากลับมาบ้านหลังจากเลิกงานมันจะอยู่ในช่วง5โมงถึง6โมง1ทุ่มเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณควบคุมอารมณ์ยากมากเลยคุณจะเปิดตู้เย็นแล้วก็ไปกินขนมตลอดเลยนั่นแหละครับคือโซนสีแดงระวังโซนนั้นให้ดีอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญและพยายามตระหนักอยู่เสมอว่าเมื่อคุณอยู่ในโซนสีแดงคุณมักจะทำอะไรแบบออโต้ไพลอตโดยไม่รู้ตัวคุณอาจจะหุนหันพลันแล่นมากเลยในช่วงนั้นแล้วเราควรจะทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันผมอยากจะบอกว่าที่ผมพูดมาคือยังไม่ได้เปิดหนังสือเลยครับเราจะมาเริ่มต้นหนังสือเล่มนี้กันเลยคุณแคร์รีนิวฮอฟครับเป็นอดีตทนายความผู้เขียนหนังสือขายดีเกี่ยวกับการเป็นผู้นำเป็นนักจัดรายการพอดแคสต์ด้วยและผมรู้สึกโชคดีมากจริงๆที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือ At Your Best ครับและเราจะมาเข้าเรื่องกันคุณผู้ฟังเคยรู้สึกหรือเคยตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองหรือเปล่าคุณทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่ในแต่ละวันพอคุณผู้ฟังเริ่มจะทำงานรู้ตัวอีกทีคุณหมดพลังไปกับสิ่งที่มันถาโถมเข้ามาและไม่สามารถจัดการได้คุณอาจจะวางแผนไว้แล้วว่าวันนี้คุณจะทำอะไรแต่สักพักหนึ่งก็จะมีเพื่อนร่วมงานมาเคาะประตูแล้วก็ขอความช่วยเหลือขอความคิดเห็นเอางานบางอย่างที่คุณเองก็ไม่ได้อยากทำแต่คุณปฏิเสธไม่เป็นและคุณก็รู้สึกว่าคุณหมดพลังงานไปกับสิ่งเหล่านั้นคุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับหรือคุณผู้ฟังมีความฝันคุณผู้ฟังรู้แหละว่าอีก5ปี10ปีต่อจากนี้คุณอยากจะไปอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่รู้สึกก็คือโอ้โหแค่ใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากแล้วนะคุณก็เลยผัดวันประกันพรุ่งความฝันหรือเป้าหมายสำคัญของชีวิตไปไว้วันอื่นก่อนและคำถามก็คือวันนั้นเมื่อไหร่มันจะมาถึงครับบางทีมันอาจจะมาไม่ถึงเลยก็ได้แล้วคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่า case study ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยเกิดขึ้นกับคน 90% โดยเฉพาะคนทำงานครับคำถามก็คือทำไมการทำงานที่ควรจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มจิตวิญญาณของเรากลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเบิร์นเอาท์หมดไฟรู้สึกหมดพลังในการใช้ชีวิตทั้งที่วันแรกที่เราเข้ามาทำงานเรารู้สึกมีพลังมากเลยคุณผู้ฟังยังจำความรู้สึกตอนที่คุณผู้ฟังเข้าไปทำงานวันแรกได้ไหมครับคุณตื่นเต้นไหมครับคุณตื่นแต่เช้าคุณเก็บที่นอนคุณดูแลทรงผมดูแลเสื้อผ้าอย่างดีแต่พอเวลาผ่านไปคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยากเก็บที่นอนคุณเริ่มตื่นสายคุณเริ่มไม่อยากไปออกกำลังกายคุณเริ่มไม่ค่อยดูแลเครื่องแบบไม่ค่อยดูแลทรงผมของตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ฟังสงสัยหรือเปล่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงนึกเสียใจภายหลังกับชีวิตและการงานที่ตนอุตสาห์แผ้วถางสร้างทำขึ้นมาเราจะมาหาคำตอบตรงนี้กันครับหากให้ผมเอาบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ครับคุณแคร์รีเขาบอกว่าใช่ครับทุกวันนี้หากเรารู้สึกว่าทำไมมันฟุ้งซ่านบ่อยมากเลยมันมีบางสิ่งบางอย่างประเดประดังเข้ามาคุณไม่ได้คิดไปเองแต่คุณต้องดูแลให้ดีคุณต้องตระหนักถึงสิ่งนี้ให้ดีหลายครั้งที่คุณปล่อยให้ตัวเองเนี่ยแหละไปเจอกับเหตุการณ์เหล่านั้นเองสิ่งแรกที่เราจะมาพูดถึงคือเทคโนโลยีครับการทำงานในทุกวันนี้แน่นอนเทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีมีแต่จะทำให้เรื่องทั้งหมดยุ่งยากมากขึ้นในบางเวลาครับเพราะอะไรใช่ครับเทคโนโลยีทำให้การทำงานเนี่ยมันเร็วขึ้นแต่ในชีวิตประจำวันของเรามนุษย์สมองของมนุษย์วิวัฒนาการไม่เท่าทันเทคโนโลยีเท่าที่ควรครับมันเลยกลายเป็นว่าเทคโนโลยีกลายเป็นนายของเราครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้เพิ่มเติมนะครับเมื่อก่อนคุณผู้ฟังต้องเดินทางไปทำงานใช่ไหมครับแน่นอนในยุคก่อนเราทำงานแบบออฟไลน์เราต้องไปทำงานที่โรงงานแต่ตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับโทรศัพท์ครับที่ทำงานเลยเดินทางมาหาเราแทนเป็นของขวัญอันยอดเยี่ยมสำหรับมนุษย์บ้างานใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนพอเทคโนโลยีเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นแต่จะมีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่สามารถจัดการเทคโนโลยีให้มีสมดุลในการใช้ได้แต่คนส่วนใหญ่ครับพอเทคโนโลยีเข้ามา notification ดังตลอดเวลาเพียงแค่เปิดโทรศัพท์แจ้งเตือนก็มาแล้วข่าวสารก็มาแล้วแล้วคุณผู้ฟังคิดดูว่าสมองและจิตใต้สำนึกของเราไม่สามารถคัดกรองเนื้อหาที่เข้ามาในชีวิตได้ไม่ว่าเราจะเจออะไรจิตใต้สำนึกรับมาทั้งหมดครับคุณใช้พลังงานอยู่นะครับเพียงแค่การเปิดโทรศัพท์และดูข่าวคุณก็ใช้พลังงานคำถามก็คือเจ้าพลังงานที่เราใช้ไปเนี่ยคุณผู้ฟังว่ามันมีประสิทธิภาพขนาดไหนครับสำหรับผมคือข่าวส่วนใหญ่เป็นข่าวที่ผมไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำแน่นอนเราใช้พลังงานมั่วซั่วครับดังนั้นครับหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าคุณอยากหลีกหนีจากงานอยากหนีจากชีวิตในตอนนี้หรือชีวิตของคุณภายนอกดูเต็มไปด้วยการงานเต็มไปด้วยหน้าที่แต่ภายในกลับรู้สึกว่างเปล่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือยอมรับครับว่านี่คือความจริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ยอมรับว่าตอนนี้คุณอาจกำลังรู้สึกไม่พอใจกับบางมิติในชีวิตและคุณจะต้องลงมือแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วเราต้องทำอย่างไรอย่างแรกที่คุณแครีเขาแนะนำก็คือคุณต้องใช้ชีวิตเพื่อที่จะทำให้ตัวเองในวันพรุ่งนี้ก้าวหน้าครับ
ใช้ชีวิตวันนี้ในแบบที่เอื้อให้เราก้าวหน้าในวันพรุ่งนี้หรือพูดได้ในนัยสำคัญหนึ่งก็คืออย่าใช้ชีวิตไปวันๆครับมันเหมือนจะสบายก็จริงครับการใช้ชีวิตไปตามออโต้ไพลอตไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะแต่เชื่อเถอะครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่คุณรู้สึกว่างเปล่าในชีวิตของตัวเองคุณจะรู้สึกยุ่งด้วยเพราะคุณไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรคุณก็จะรับทุกอย่างที่มันเข้ามาอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกคุณจะต้องใช้ชีวิตเพื่อที่จะทำให้ตัวเองก้าวหน้าในวันพรุ่งนี้อย่างน้อย 1% ก็ยังดีครับแล้วเราต้องทำอย่างไรล่ะคุณแครี่ครับเขาบอกว่าหากเราฟังคำแนะนำซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือคนที่หนักใจและเครียดหลายครั้งเราจะได้รับการนำเสนออาจจะเป็นนอนหลับให้พอออกกำลังกายเป็นประจำถนอมรักษาความสัมพันธ์ที่ดีหนึ่งในคนที่ชอบแนะนำบทเรียนเหล่านี้คือผมเองเนี่ยแหละครับคุณแครี่เขาบอกว่าทั้งหมดนี้มันเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องแล้วครับแต่มันมีปัญหาอยู่ไม่กี่อย่างก็คือประการแรกเรารู้ทั้งหมดแค่นั้นอยู่แล้วคุณผู้ฟังรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องออกกำลังกายคุณจะต้องดูแลความสัมพันธ์ให้ดีเราต้องนอนให้พอผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังรู้อยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือหากนั่นคือทั้งหมดที่เราต้องทำหากเรารู้แล้วว่าเราต้องทำไมบางครั้งเราถึงไม่ทำปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะเราไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนเรารู้ว่ามันสำคัญแต่มันอาจจะไม่ได้เร่งด่วนตอนนี้ผมมีสุขภาพดีอยู่ใช่ไหมครับผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องให้ความสำคัญขนาดนั้นแต่เมื่อถึงจุดที่เรามีสุขภาพที่เริ่มไม่ดีนั่นแหละครับจุดนั้นคือจุดที่ไฟหล่นก้นมันเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เร่งด่วนครับส่วนใหญ่เรื่องสำคัญในชีวิตทั้งการนอนให้ดีการดูแลความสัมพันธ์การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญครับแต่มันแค่ไม่เร่งด่วนเราเลยเลือกที่จะไม่ทำเหตุผลเป็นเพราะเราไม่ได้จัดลำดับความสำคัญให้กับกิจวัตรเหล่านี้ครับแล้วเราไปจัดลำดับความสำคัญกับกิจวัตรอะไรล่ะทำไมเราถึงรู้สึกยุ่งเหยิงมากเลยในแต่ละวันเหตุผลเป็นแบบนี้ครับหลายคนที่รู้สึกว่ายุ่งในชีวิตแน่นอนเขาจะเอาจิตใจไปอยู่กับสิ่งอื่นในขณะที่เขาทำงานเช่นอะไรสมมุติว่าผมเป็นพนักงานคนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมบริหารชีวิตไม่ได้เลยผมยุ่งมากเลยในช่วงเวลาที่ผมทำงานอยู่สิ่งที่ผมคิดก็คือเมื่อไหร่จะลาหยุดเมื่อไหร่จะถึงวันหยุดนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดแต่สิ่งที่คุณแครี่เขาบอกครับหลายคนคิดว่าการลาหยุดจะเยียวยาทุกอย่างแต่จริงๆแล้วนั่นคือสิ่งที่ตรงกันข้ามการลาหยุดจะไม่ช่วยเยียวยาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวครับปัญหาจริงๆมันคือวิธีใช้เวลาของตัวท่านเองการลาหยุดไม่กี่วันตอนนี้หรือการลาพักร้อน 2-3 เดือนจะแก้ปัญหาที่รุมเร้ามาเกือบทั้งชีวิตได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะมีค่าไม่ต่างจากการแนะนำให้คนติดเหล้าหยุดดื่มทุกวันพฤหัสบดีครับซึ่งแน่นอนวันอื่นเขาก็ดื่มมันก็ไม่ต่างอะไรการลาหยุดจะไม่ช่วยเยียวยาครับย้ำนะครับดังนั้นหากคุณผู้ฟังยังจำประโยคเมื่อกี้ได้ปัญหาจริงๆก็คือเราเอาเวลาของเราไปใช้กับสิ่งที่มันไม่ได้สำคัญนั่นเป็นเพราะเราไม่ได้จัดลำดับความสำคัญอันนี้จะเป็นวังวนความเครียดทั้งหมดเลยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงเป็นหัวข้อหลักนะครับอย่างแรกคือท่านไม่ใส่ใจเวลาของตัวเองผมอาจจะอินนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเองก็ต่อสู้มาทั้งชีวิตและผมก็อยากให้คุณผู้ฟังเอาชนะมาให้ได้การไม่ใส่ใจเวลาเป็นอะไรที่เป็น key factor ที่สำคัญที่สุดแหละครับวังวนความเครียดของเราถูกดูดลงไปเพราะว่าเราไม่ใส่ใจเวลาเราทุกคนได้รับพรเป็นเวลาอย่างมหาศาลในแต่ละวันครับหากเราใช้เวลาโดยไม่ใส่ใจว่าช่วงเวลานี้เราควรจะทำอะไรหรือสิ่งที่เราทำในเวลานี้มันส่งผลให้ชีวิตเราก้าวหน้าขนาดไหนถ้าเราไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือท่านจะใช้เวลาทำสิ่งที่สำคัญแบบสุ่มๆครับไอการทำสิ่งที่สำคัญแบบสุ่มๆสมมตินะครับถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแต่มันดูไม่เร่งด่วนเราก็จะไม่ทำครับจนกว่ามันจะเร่งด่วนนั่นแหละครับจะเป็นปัญหาเพราะคุณจะเอาสิ่งสำคัญไปอัดไว้ในช่วงเวลาที่เหลือหรือบางครั้งคุณก็ผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ไม่ทำเลยนั่นแหละครับเราจึงไม่ได้ใช้เวลาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดไปทำสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดการไม่สนใจเวลาหมายถึงการไม่จัดสรรกิจกรรมเฉพาะให้ช่วงเวลาที่กำหนดไว้ให้ชัดเจนครับคุณแครี่เขาบอกว่าใน1วันระดับพลังงานของเราจะไม่เท่ากันครับคุณผู้ฟังยังจำตอนแรกที่ผมบอกได้ไหมสีเขียวสีเหลืองสีแดงหากเราใช้เวลาที่สำคัญไปกับช่วงสีแดงคุณก็จะรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันคุณก็จะไม่รู้สึกสำเร็จอะไรเลยแต่ถ้าคุณเอาช่วงสีเขียวไปทำสิ่งที่มันไม่สำคัญเช่นอะไรตอบอีเมลสำหรับคนที่ทำงานหลักๆเนี่ยการตอบอีเมลจะไม่ค่อยสำคัญครับถ้าคุณไม่ได้ถูกจ้างมาให้ตอบอีเมลจริงๆการไปเม้ามอยกับเพื่อนในช่วงโซนสีเขียวนั่นก็เป็นการเอาโซนที่สำคัญไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญถ้าคุณทำแบบนั้นคุณจะไม่มีทางรู้สึกว่าคุณใช้พลังงานได้เต็มที่เลยและมันจะกลายเป็นปัญหาในชีวิตดังนั้นครับการไม่ใช้พลังงานให้เต็มที่หมายถึงการถลุงชั่วโมงที่เรามี productivity สูงสุดไปอย่างเปล่าประโยชน์ครับ
ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาแล้วคุณก็ไม่รู้จะรับมืออย่างไรแฟกเตอร์ที่3ที่ผมจะพูดถึงก็คือเหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณบริหารชีวิตไม่ได้เป็นเพราะว่าลำดับความสำคัญถูกปล้นชิงครับผมรู้ว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเขียนไว้แล้วว่าใน1วันเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะทำมีอะไรบ้างแต่เผอิญอยู่ดีๆมันก็มีสิ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญกว่ามาปล้นชิงสิ่งที่มันสำคัญอยู่แล้วเช่นอะไรมีเพื่อนร่วมงานบางคนมาขอให้คุณผู้ฟังช่วยเหลืออาจจะมีคนมาชวนไปงานปาร์ตี้ทั้งที่คุณก็ไม่ได้อยากไปแต่คุณก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรคุณก็เลยไปโดยที่ไม่อยากไปมันก็จะกลายเป็นปัญหาคุณเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นี่นะครับคือสิ่งที่สำคัญลำดับความสำคัญของคุณผู้ฟังจะถูกปล้นชิงง่ายมากถ้าคุณไม่มีจุดยืนในสิ่งที่สำคัญของตัวเองลำดับความสำคัญจะถูกปล้นชิงเมื่อเรายอมให้คนอื่นมากำหนดว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ลุล่วงครับวิธีแก้คืออะไรต้องปฏิเสธให้เป็นครับแน่นอนมันยากครับแต่ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้เป็นเพราะคุณแครีครับเขาบอกว่าบ่อยครั้งที่ผู้คนไม่ตระหนักว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือต่อให้เข้าใจว่าการปฏิเสธเป็นเรื่องสำคัญพวกเขาก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรโดยไม่ไปตัดความสัมพันธ์ซึ่งแน่นอนครับก่อนหน้านี้มีคุณครูท่านหนึ่งมาปรึกษากับผมเขาเป็นคนที่ขยันมากเลยแต่ปัญหาก็คือเขาเป็นคนปฏิเสธไม่ได้ครับแล้วการปฏิเสธไม่ได้เกือบจะทำให้ครูคนนี้เป็นซึมเศร้าครับผมก็เลยบอกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างไรก็ได้แน่นอนมันเป็นเรื่องยากแต่ศิลปะในการปฏิเสธก็คือถ้าคุณให้เวลาของคนอื่นสำคัญกว่าเวลาของตัวเองคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะท้ายที่สุดแล้วเวลาที่มันสำคัญที่สุดมันคือเวลาของเราต้องเป็นคนกำหนดสิว่าสิ่งที่สำคัญที่เราจะให้เป็น first prioritize คืออะไรแล้วเราจะต้องมีจุดยืนในจุดนั้นเอาล่ะครับคุณผู้ฟังทั้งหมดที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แค่ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนที่ผมเอาปัญหาที่คุณผู้ฟังเจอมาแผ่ขยายเห็นชัดเจนมากขึ้นคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มตระหนักแล้วว่าตอนนี้ที่เราเริ่มรู้สึกยุ่งในแต่ละวันจริงๆมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองข้ามไปเอาล่ะครับหลังจากนี้เราจะมาดูวิธีแก้ปัญหากันบทที่2ครับใส่ใจเวลาของท่านเองนี่คือสิ่งแรกที่คุณแครีบอกว่าเป็นหนทางแรกที่คุณควรตระหนักมากที่สุดในการแก้ปัญหาความยุ่งเหยิงในชีวิตอย่างแรกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับก็คือเรามีเวลาครับไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีเวลาครับไม่มีเลยทีนี้ผมก็จะถามคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังล่าสุดที่คุณพูดว่าไม่มีเวลาคือเมื่อไหร่ครับหากคุณยังจำได้ว่าล่าสุดที่คุณพูดว่าคุณไม่มีเวลาเนี่ยหากคุณยังจำช่วงเวลานั้นได้แสดงว่ามันเริ่มมีปัญหาที่เราจะต้องมาแก้ไขเพราะว่าผมเองจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดที่ผมพูดว่าไม่มีเวลาเนี่ยคือเมื่อไหร่ผมอยากจะสารภาพอย่างหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวผมเนี่ยใครก็ตามที่บอกว่าไม่มีเวลากับไม่มีเงินเนี่ยผมโกรธนะครับผมรู้สึกโกรธนะครับแต่ต้องสนิทกับผมจริงๆผมถึงจะรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเราทุกคนมีเวลาการที่เราบอกว่าไม่มีเวลามันหมายความว่านอกจากคุณจะไม่บริหารเวลาของตัวเองแล้วคุณยังไปโทษสิ่งอื่นที่ทำให้คุณไม่มีเวลามันจึงเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ค่อยได้ครับสำหรับสิ่งนี้ดังนั้นเรามีเวลาครับมาดูกันว่าคุณแครีเขาได้ถ่ายทอดเรื่องราวอะไรมาในหนังสือเล่มนี้ใน1วันครับเราทุกคนมีเวลาเท่ากันต่อให้คุณจะเป็นคนที่มีฐานะขนาดไหนก็ตามแต่เราทุกคนมีเวลาเท่ากันนั่นก็คือ24ชั่วโมงใช่ไหมครับนั่นคือความมั่งคั่งที่ดีที่สุดในชีวิตครับเรามีเวลาเยอะมากเวลาเป็นสิ่งที่ไม่แบ่งแยกเวลาเป็นสิ่งที่เท่าเทียมคนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกมีเวลาเท่ากันนั่นหมายความว่ายังมีบางคนที่บริหารจัดการเวลาได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับและเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผู้คนชอบใช้คำว่าไม่มีเวลาอย่างแรกเป็นเพราะว่าพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่มีความสำคัญน้อยที่สุดครับและใช้เวลาน้อยที่สุดไปกับเรื่องที่สำคัญที่สุดแน่นอนเราไม่เคยมีเจตนาที่จะทำแบบนั้นแต่เหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นดังนั้นคุณมีเวลาครับแต่คุณไม่ได้ใช้มันหรือคุณใช้มันได้ไม่ดีพอซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการที่เรามีเงินแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนถังแตกนั่นแหละครับคือความมั่งคั่งที่คุณมองไม่เห็นทีนี้คุณผู้ฟังน่าจะเริ่มสนใจแล้วว่าแล้วเราจะต้องบริหารเวลาอย่างไรคุณแครีเขาบอกว่าการจัดการเวลาโดยทั่วไปช่วยให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นได้การมี first prioritize การรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญเป็นเรื่องที่ดีแต่มันไม่พอครับมันไม่พอมันยังไม่ทำให้เกิดประสิทธิผลในระยะยาวสุดท้ายคุณจะล้มเหลวเพราะข้อจำกัดพื้นฐานนั่นก็คือคุณจะรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเมื่อต้องจัดการเวลาครับหรือให้ผมพูดอีกอย่างนึงก็คือเพียงแค่การจัดการเวลาอย่างเดียวมันไม่พอเพียงแค่การรู้ว่าช่วงเวลาไหนคุณจะทำอะไรมันยังไม่พอครับแล้วมันต้องมีอะไรต่อล่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายในภายหลัง
สิ่งแรกที่คุณแครี่อยากให้คุณยอมรับผมอยากให้คุณผู้ฟังยอมรับจริงๆเลยก็คือเริ่มต้นด้วยการบอกความจริงกับตัวเองครับกำจัดข้ออ้างทั้งหมดเลยคุณมีเวลาแต่บางครั้งคุณแค่ไม่ได้ใช้คุณมีโอกาสทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จแต่คุณแค่ไม่ได้ทำคุณมีโอกาสทำให้มันเสร็จได้แต่คุณไม่ทำคุณทำได้แต่คุณแค่ตัดสินใจเลือกที่จะไม่ทำคุณเลือกที่จะไม่ไปพบตามนัดบางครั้งเราอาจจะเลือกไม่ไปออกกำลังกายในโลกนี้ไม่มีการที่เราไม่มีเวลาออกกำลังกายครับเรามีครับแต่เราแค่เลือกที่จะไม่ไปหากคุณผู้ฟังมีข้อใดข้อหนึ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ครับคุณเริ่มยอมรับแล้วเราก็จะยอมรับความจริงข้อนี้มันเป็นความซื่อสัตย์อย่างแรกที่ค่อนข้างโหดร้ายครับคุณแครี่เองเขาก็บอกว่าความจริงเป็นเพื่อนที่ดีครับเพราะถึงอย่างไรในบรรดาคำโกหกที่เราพูดออกไปการโกหกตัวเองคือสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดโดยเฉพาะการโกหกว่าเราไม่มีเวลาทีนี้ครับคุณผู้ฟังจะเริ่มตระหนักแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเวลานะแต่หลายครั้งเราแค่พักผ่อนผมจะมีกราฟหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาลงในภาพนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นภาพนิ่งผมจะให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงตารางหนึ่งหัวข้อรายการในฝันในช่องตารางแรกครับคือสิ่งที่คุณอยากจะเอาเวลาไปทำให้มากขึ้นและช่องที่2ก็คือเจ้าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงใน1วันครับคุณผู้ฟังหากมีกระดาษกับปากกาอยู่ใกล้ๆเอามาเขียนได้เลยครับอะไรคือสิ่งที่ท่านอยากจะทำให้มากขึ้นผมเชื่อว่าช้อยแรกๆอาจจะเป็นออกกำลังกายนอนให้ดีขึ้นอ่านหนังสือให้มากขึ้นบางคนอาจจะใช้เวลากับความสัมพันธ์หรือครอบครัวให้มากขึ้นแล้วลองลิสต์ต่อว่าสิ่งเหล่านั้นมันควรจะได้เวลาไปเท่าไหร่ใน1วันครับหรือจะเป็นสเกลสัปดาห์ก็ได้เขียนแค่นี้ก่อนครับเขียนแค่นี้ก่อนแล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะครับลองนั่งคิดกับตัวเองดูอะไรคือสิ่งที่ท่านอยากทำในส่วนต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงครับส่วนแรกคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าอยากจะใช้เวลาไปกับสิ่งไหนและเรารู้แน่ๆว่าเรามีเวลาในส่วนต่อไปเราจะพูดถึงพลังงานครับพลังงานชีวิตครับแน่นอนเวลาพลังงานลำดับความสำคัญคือคีย์ของหนังสือเล่มนี้พลังงานในชีวิตมันเป็นแบบไหนแล้วเราต้องบริหารอย่างไรพลังงานในแต่ละวันมันเท่ากันหรือลดหล่อนกันเยอะขนาดไหนในโซนแรกครับเราจะมาพูดถึงโซนสีเขียวโซนสีเขียวคือโซนที่เรามีพลังงานสูงที่สุดเป็นโซนที่เราจะต้องเอาไปทำเรื่องสำคัญบทนี้ครับหาพื้นที่สีเขียวของตัวเองครับบทนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาหาพื้นที่สีเขียวอีกรอบหนึ่งครับสิ่งแรกที่เป็นความจริงก็คือผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังจะรู้สึกแน่ๆว่าเราไม่ได้มีพลังงานพร้อมที่สุดทุกเมื่อเพราะว่าช่วงเช้าเราจะมีสมองปลอดโปร่งแต่ช่วงเย็นเราจะกลายเป็นเจ้าทึมคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ผมเองครับเป็นคนนั้นหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าแม้คนเราจะมีเวลาวันละ24ชั่วโมงเท่ากันแต่ทุกชั่วโมงจะให้ความรู้สึกไม่เท่ากันครับเราตื่นเต็มที่เมื่อประชุมตอน 10 โมงเช้าแต่พอบ่าย 2 โมงเราจะต้องเอาไม้จิ้มฟันมาถ่างตาตัวเองให้ตื่นซึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจคือตรงนี้ครับแคลดีแอชออทิสครับผู้ทำงานใน Twitter ในช่วงก่อตั้งมีข้อสังเกตแบบเดียวกันแม้แต่วิศวกรที่ฉลาดที่สุดในซิลิคอนแวลลีย์ก็ยังมีช่วงเวลาที่สร้างสรรค์หรือมีผลิตภาพสูงสุดเพียงแค่3ชั่วโมงต่อวันครับถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Deep Work ของเขา Newport ได้เขาได้บอกเลยว่าช่วงเวลาที่เราสามารถจดจ่อหรือโฟกัสจนถึงจุดพีคในความสามารถของเราเนี่ยใน1วันมันมีแค่3ชั่วโมงเท่านั้นเราควรจะใช้3ชั่วโมงนั้นไปกับโซนสีเขียวครับนี่คือเหตุผลที่ผมให้คุณผู้ฟังหาโซนของตัวเองในช่วงแรกที่ผมพูดถึงหรืออีกหนังสือเล่มนึงที่ผมจำได้ก็คือหนังสือเรื่องเวนใช่ไหมครับปรากฏการณ์สากลที่ส่งผลกระทบต่อทั้งแพทย์พยาบาลรวมไปถึงทนายความตามความเห็นที่ผมเคยพูดไว้ก็คือถ้าต้องนัดผ่าตัดกับศัลยแพทย์ขอให้นัดช่วงเช้าครับอย่าได้เลือกช่วง 3 โมงเย็นถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าวิสัญญีแพทย์ครับหรือแพทย์ดมยาเนี่ยมีสถิติเกิดเหตุประมาณ 1% ที่ไม่พึงประสงค์ในเวลา 9 โมงเช้าแต่อัตราส่วนดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นเป็น 4.2% ในช่วงเวลา 4 โมงเย็นครับพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณผู้ฟังจะไปผ่าตัดคุณผู้ฟังจะมีโอกาส 1% ที่จะเกิดข้อผิดพลาดจากแพทย์ที่ดมยาท่านในช่วงเช้าแต่คุณผู้ฟังจะเจออุบัติเหตุมากขึ้น 4.2% ในช่วงบ่ายคุณผู้ฟังอยากไปช่วงไหนครับช่วงเช้าใช่ไหมครับเหตุผลเป็นเพราะนาฬิกาชีวภาพของแพทย์ครับส่วนใหญ่นะครับมนุษย์ก็จะทำงานในช่วงเช้ามันเป็นผลที่ว่าช่วงบ่ายเราจะมีสมาธิจดจ่อได้น้อยกว่าช่วงเช้าครับดังนั้นครับช่วงเวลาที่เป็นจุดพีคในความสามารถของเราส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 3-5 ชั่วโมงในแต่ละวันย้ำอีกครั้งนะครับยัดช่วงเวลา 3-5 ชั่วโมงนั้นไปไว้ในโซนสีเขียวครับอย่าให้สิ่งที่มันไม่สำคัญหรือสิ่งที่มันไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรไปไว้ในโซนสีเขียว
นี่คือจุดสำคัญของโซนสีเขียวครับอย่างที่ผมบอกบทนี้จะเป็นบทของการบริหารพลังงานชีวิตจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเพียงแค่การบริหารเวลามันไม่พอคุณต้องบริหารพลังงานให้เป็นด้วยช่วง 3-5 ชั่วโมงซึ่งคุณจะมีพลังมากที่สุดคือช่วงไหนหรือช่วงไหนที่คุณมีพลังริบหรี่ที่สุดช่วงใดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กลางๆไม่ดีไม่แย่คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบตายตัวครับคุณผู้ฟังต้องหาเองสิ่งสำคัญคือการหาคำตอบของตัวเองให้เจอครับไม่มีใครมาบอกแทนตัวท่านได้เลยนาฬิกาพลังงานจะช่วยเราค้นพบสิ่งสำคัญยิ่งกว่าที่เราคิดซึ่งความจริงที่ผมชอบก็คือเราเป็นไปได้ยากมากครับที่เราจะมีโซนสีเขียวเนี่ยเกิน5ชั่วโมงผมให้ 3-4 ชั่วโมงก็เต็มกลืนแล้วครับหากเราฝืนขยายพื้นที่ของตัวเองมันไม่ต่างจากการฝืนธรรมชาติของตัวเองเพราะว่าแค่โซนสีเขียว3ชั่วโมงแล้วทำในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆมันก็ทำอะไรได้มากกว่า10ชั่วโมงที่ไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่แล้วดังนั้นถึงจะไม่อยากยอมรับขนาดไหนขอให้กำหนดเพดานของตัวเองตามความเป็นจริงครับย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังหาโซนสีเขียวของตัวเองให้เจอ 3-5 ชั่วโมงเท่านี้ก่อนครับเอาละครับผมจะมาโซนที่2โซนสีแดงครับโซนสีแดงคืออะไรพลังงานต่ำครับแน่นอนสีแดงอาจจะหมายถึงความรุนแรงหมายถึงวิกฤตก็ได้โซนสีแดงมันเป็นแบบไหนล่ะผมจะพูดถึงคำนิยามของโซนสีแดงตามหนังสือเล่มนี้ก็คือไม่สร้างสรรค์รู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีส่วนร่วม Life Productivity ทำอะไรก็ดูครึ่งกลางๆความแม่นยำต่ำส่วนใหญ่สำหรับตัวผมจะอยู่ในช่วงเย็นครับคุณผู้ฟังเคยรู้สึกโมโหในช่วงเย็นหรือเปล่านั่นแหละครับโซนสีแดงของตัวเองและแน่นอนครับในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราทุกคนมีพื้นที่สีแดงทั้งนั้นครับซึ่งพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังหากคุณผู้ฟังยังตอบไม่ได้ว่าแล้วโซนสีแดงอยู่ตรงไหนลองถามเพื่อนดูก็ได้ครับว่าคุณหงุดหงิดง่ายในช่วงไหนบางทีเพื่อนอาจจะมีคำตอบสำหรับข้อสรุปในโซนสีแดงครับผมอาจจะอธิบายสั้นๆเลยก็คืออย่าเอาเรื่องสำคัญที่ควรเอาไปทำในช่วงโซนสีเขียวมาทำในช่วงโซนสีแดงเพราะมันจะเละครับมันจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันในโซนที่3ที่ผมจะพูดถึงคือโซนสีเหลืองครับพลังงานปานกลางโซนนี้คือโซนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดครับคำถามก็คือแล้วเราจะทำให้โซนสีเหลืองของเราเป็นโซนที่เราทำสิ่งที่สำคัญได้หรือไม่เดี๋ยวผมจะอธิบายคำนิยามของโซนสีเหลืองก่อนก็คือคุณแครีเขาบอกว่าเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่สีเหลืองเราจะไม่ได้ดีและไม่ได้แย่แต่อยู่ระหว่างกลางเราเข้าประชุมได้ไม่มีปัญหาสามารถทำเนื้อหาหรือวางแผนงานล่วงหน้าได้แม้จะไม่ใช่ผลงานที่พีคที่สุดก็ตามเราจะทำได้ดีทั้งที่บ้านและที่ทำงานอาจจะเป็นค่า default ของเราก็ได้ครับแต่เราจะไม่ได้มีสมาธิจดจ่อลึกซึ้งและตื่นตัวแน่นอนครับหากคุณผู้ฟังดีๆพื้นที่สีเหลืองเนี่ยจะไม่ใช่ขยะครับแต่เป็นพื้นที่ที่เรื่องดีๆสามารถเกิดขึ้นได้แค่ไม่ใช่ช่วงที่เราทำได้ดีที่สุดก็เท่านั้นเองและพื้นที่นี้มักเป็นช่วงเวลาเกินกว่าครึ่งของชีวิตยามตื่นครับทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังทำแบบฝึกหัดอีกรอบนึงครับหากคุณผู้ฟังนอนฟังอยู่ก็ให้ทำแบบฝึกหัดในความคิดหรือถ้าหากในห้องคุณผู้ฟังมีนาฬิกาที่เป็นเข็มเนี่ยก็ลองจ้องไปที่นาฬิกานั้นเลยเรามาลองเซตกันใหม่โซนสีเขียวของคุณผู้ฟังควรจะอยู่ในช่วงโซนไหนมันจะอยู่ในช่วง 3-5 ชั่วโมงครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆว่าช่วงไหนคุณทำแล้วมันมี productivity สูงสุดแล้วก็โซนสีเขียวนั้นคือโซนที่คุณผู้ฟังจะรักษาด้วยชีวิตครับต่อไปหาโซนสีแดงโซนสีแดงส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 2-3-4 ชั่วโมงเหมือนกันครับช่วงไหนที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แย่มากเลยลองดูครับว่าอยู่ช่วงไหนส่วนโซนที่เหลือแน่นอนครับเป็นโซนสีเหลืองเป็นโซนที่อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีหรือแย่ที่สุดจะเป็นช่วงกลางๆผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสที่โซนสีเขียวกับโซนสีแดงเป็นหลักครับเอาละครับพอคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าโซนสีอะไรมันควรจะไปอยู่ตรงไหนบนเข็มนาฬิกาทีนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยว่าสมมติว่าถ้าโซนสีเขียวอยู่ตอนเช้าแต่งานที่ทำเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเลยเราเปลี่ยนโซนสีเขียวของตัวเองได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ครับเปลี่ยนได้ครับแต่มันจะเป็นเรื่องของนิสัยแน่นอนมันก็จะต้องมีการฝึกหากคุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจริงๆสมมุติว่าผมเป็นคนที่ทำงานกลางคืนช่วงเช้าเนี่ยผมจะนอนเลยผมไม่มีชีวิตแบบคนปกติผมก็จำเป็นต้องฝึกให้ตัวเองกำหนดช่วงเวลาที่เป็นโซนสีเขียวของตัวเองให้ได้ส่วนใหญ่มันจะอยู่หลังช่วงเวลาตื่นนี่แหละครับที่จะเป็นโซนสีเขียวแต่ข้อเสียเปรียบของคนที่ทำงานกลางคืนก็คือแน่นอนครับคุณสามารถกำหนดชั่วโมงของตัวเองได้คุณสามารถกำหนดโซนของตัวเองได้แต่ระบบในสังคมอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้กับกลุ่มคนกลุ่มนี้มากเท่าไหร่เพราะอย่างแรกเลยร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเปิดในช่วงที่คุณตื่นอย่างที่2ในช่วงที่เราตื่นคนอื่นเขาหลับ
การที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมันก็จะดรอปลงถ้าเทียบกับคนที่มีชีวิตปกติแต่เราสามารถปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองได้ครับซึ่งแน่นอนบางสิ่งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ก็อย่าได้สนใจครับดูแลสิ่งที่เราควบคุมได้จะเป็นอะไรที่ชาญฉลาดกว่าต่อไปครับในหัวข้อนี้แล้วถ้าสมมติเรารู้แล้วนะว่าโซนสีเขียวคืออะไรแล้วถ้าเกิดเราใช้โซนสีเขียวผลาญพลังงานไปเปล่าๆมันจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณใช้โซนสีเขียวไปทำในเรื่องที่ไม่สำคัญสิ่งที่คุณจะเจอก็คือเบิร์นเอาท์ครับหมดไฟแน่ๆครับเพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาที่ควรจะทำถ้าคุณไม่รู้โซนสีเขียวของตัวเองผมชอบสิ่งที่คุณแครีเขียนก็คือคนฉลาดหลายคนเป็นคนเก่งครับผู้บริหารหลายคนเป็นคนที่มีประสิทธิภาพแต่เขาใช้พื้นที่สีเขียวของตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองไม่ควรทำเช่นอะไรส่งรายงานค่าใช้จ่ายตอบอีเมลสสารกล่องจดหมายอันอัดแน่นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สำคัญเลยสิ่งที่ผมบอกสามารถเอาไปทำโซนสีเหลืองได้แต่หลายคนกลับเอามาทำในโซนสีเขียวมันฟังดูคุ้นๆใช่ไหมครับอาจจะไปโดนคล้ายๆชีวิตกับคุณผู้ฟังบางท่านทีนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าอยากทำให้เต็มที่เมื่อพร้อมที่สุดทุกสิ่งจะต้องเปลี่ยนไปครับเราจะต้องกำหนดสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละโซนให้ได้ครับในหัวข้อต่อไปครับผมจะมาพูดกันว่าถ้าเราอยากจะใช้โซนสีเขียวให้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดเลยมันต้องมีอะไรบ้างผมว่าตรงนี้แหละคือจุดที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้คุณแครีครับเขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดในโซนสีเขียวสิ่งแรกหรือ3สิ่งดีกว่า3สิ่งที่คุณจะต้องตอบได้มีอย่างนี้ครับอย่างแรกก็คือพรสวรรค์อย่างที่2คือ passion อย่างที่3คือผลกระทบจากการที่คุณทำมันจะคล้ายๆอิคิไกเลยครับเรามาดูโซนแรกคือพรสวรรค์หากให้ผมพูดพรสวรรค์ในคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คืออะไรที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าคุณทำแล้วมันแสดงถึงเอกลักษณ์ในชีวิตของคุณได้ดีอะไรที่ท่านทำแล้วท่านรู้สึกว่าท่านโฟลว์ไปกับมันได้ง่ายมากเลยหากเทียบกับกิจวัตรอื่นๆวงที่2คือ passion สิ่งที่คุณทำได้ดีคุณรู้สึกว่าคุณสนุกที่จะได้ทำหรือเปล่าคุณรู้สึกว่าคุณหลงใหลในสิ่งที่ทำมากขนาดไหนแล้ววงที่3คือผลกระทบครับหากตีตามหนังสือเล่มนี้ก็คือสิ่งที่คุณมีแพชชั่นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของคุณมันส่งผลกระทบที่ทำให้ชีวิตของท่านก้าวหน้าหรือเปล่าหากเป็นงานก็คือคุณมีพรสวรรค์ในสิ่งที่ทำคุณมีแพชชั่นในสิ่งที่ทำและสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเลี้ยงคุณได้หรือเปล่าอันนี้คือวงที่3ครับคือผลกระทบซึ่งคุณแครีเขาบอกว่าการที่เราสามารถตอบได้ว่าทั้ง3วงของเราคืออะไรแล้วเราเอาอันนี้ไปใช้ในวงสีเขียวนั่นคือการใช้พื้นที่สีเขียวได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับอย่างแรกคือพรสวรรค์ลองตอบดูว่ามีอะไรที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากหรือเป็นเรื่องซับซ้อนสำหรับคนอื่นๆแต่คุณทำได้ดีมากเลยคุณมีความสามารถอะไรที่มักแสดงออกในสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายกว่าคนอื่นอาจจะเป็นบางคนมีความสามารถในการพูดในที่สาธารณะคือผมเองครับอันนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการพูดในที่สาธารณะแต่ต้องเป็นเรื่องที่มีสาระนะครับถ้าพูดเรื่องที่เอาตลกเนี่ยผมตกเลยอันนี้แต่ถ้าพูดเรื่องที่เป็นเนื้อหาสำคัญแล้วสามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้ผมอาจจะบอกได้ว่านี่คือพรสวรรค์ของผมตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้ผมจึงหลงใหลในสิ่งนี้มากอย่างที่ผมทำให้คุณผู้ฟังอยู่ในตอนนี้อย่างที่2คือแพชชั่นครับแพชชั่นของเราคือสิ่งที่เรามีใจรักที่จะทำคุณผู้ฟังอาจจะมีแพชชั่นในสิ่งใดก็ได้ครับแพชชั่นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่คุณมีพรสวรรค์อาจจะขยายออกไปนอกขอบเขตพรสวรรค์ก็ได้ครับอะไรคือสิ่งที่ท่านทำแล้วรู้สึกว่าได้พลังงานกลับมาเป็นสิ่งที่ทำแล้วไม่เพียงรู้สึกชอบเท่านั้นแต่ยังสร้างพลังหรือความกระตือรือร้นให้ด้วยอันที่3ก็คือผลกระทบครับแน่นอนอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้สิ่งที่คุณทำมันเลี้ยงคุณได้หรือเปล่าคุณได้เงินจากสิ่งนั้นหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับงานที่ท่านทำใช่ไหมครับดังนั้นสุดท้ายนี้ก็ตามนี้เลยครับพรสวรรค์บวกแพชชั่นบวกผลกระทบจากสิ่งที่ทำเท่ากับการใช้พื้นที่สีเขียวอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดหากถามความคิดเห็นส่วนตัวผมว่านี่คือคีย์ที่สำคัญที่สุดแล้วในการที่จะทำให้เราเอาชนะความรู้สึกเบิร์นเอาท์ความรู้สึกหมดไฟนี่คือคีย์ที่ดีที่สุดแล้วเพราะคนส่วนใหญ่ปล่อยให้วันคืนเคลื่อนลอยไปครับส่งผลให้เกิดความผิดหวังความตึงเครียดรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่แหละครับคือคีย์ที่สำคัญการใช้ประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่สีเขียวจึงทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับท่านครับยิ่งคุณผู้ฟังใช้เวลาพลังงานได้ดีมากเท่าไหร่คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้บริหารชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้นแทนที่จะผลักไสงานที่สำคัญที่สุดของเราผัดวันประกันพรุ่งออกไปเราควรทำสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในยามที่เรามีพลังงานพร้อมที่สุดครับและนั่นครับคือพื้นที่สีเขียวของพวกเราซึ่งเมื่อใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วนั่นจะกลายเป็นชั่วโมงที่มีคุณค่ามากที่สุดในวันนั้นครับ
เอาละครับพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจเรื่องของโซนสีเขียวอย่างลึกซึ้งแล้วก็รู้แล้วว่าจะเริ่มเอาโซนสีเขียวไปทำอะไรบ้างต่อไปผมจะพูดถึงโซนอื่นๆก็คือสีเหลืองและสีแดงและปัญหาอื่นในชีวิตครับเราจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาและสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยให้เต็มที่ได้อย่างไรผมว่าสิ่งที่เขาถามมามันน่าสนใจหลังจากใช้ชั่วโมงที่ดีที่สุดทำสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้วชั่วโมงอื่นๆล่ะผมอยากจะบอกว่าผมเชื่อมากๆว่าตอนนี้คุณผู้ฟังบางท่านนะครับอาจจะรู้สึกว่าโซนสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยมันก็เป็นดูเรื่องที่ดีนะแต่ชีวิตของเรามันยุ่งมากเลยอะเราควรจะทำอย่างไรบางคนอาจจะเป็นเจ้านายที่มีลูกน้องหลายคนบางคนเป็นผู้นำอาวุโสบางคนมีลูกเล็กอายุก่อนวัยเรียนแน่นอนเขาจะท้าทายกว่าคนทั่วไปมากในการที่จะบริหารโซนของชีวิตและเขาควรทำอย่างไรผมจะพาคุณผู้ฟังมาบริหารพื้นที่สีเหลืองแบบคร่าวๆก็คือพื้นที่สีเหลืองประกอบด้วยชั่วโมงต่างๆที่เรามีพลังงานระดับปานกลางเมื่อคุณตอบได้ว่าโซนสีเขียวของคุณควรจะทำอะไรพรสวรรค์หลักๆและแพชชั่นของเราอยู่ที่ไหนเราจะนึกออกเช่นกันครับว่าสิ่งใดมันมีความสำคัญแค่ปานกลางและสิ่งใดมีความสำคัญน้อยที่สุดอาจจะเป็นการประชุมเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญการทำงานที่เช็คอีเมลตอบแชทลูกค้าที่อาจจะไม่ต้องใช้การดีเวิร์คขนาดนั้นคุณก็จะเอาไปทำในโซนสีเหลืองโดยอัตโนมัติครับกับอีกโซนหนึ่งคือพื้นที่สีแดงตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจคุณแครีเขาบอกว่าโซนสีแดงเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาของวันซึ่งเราใช้เซลล์สมองที่เหลือจนเหือดแห้งไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นจงเก็บงานสำคัญน้อยที่สุดไว้สำหรับพื้นที่สีแดงครับย้ำนะครับเก็บงานสำคัญน้อยที่สุดไว้ในพื้นที่สีแดงครับอันนี้อาจจะตอบยากนิดนึงแล้วงานอะไรมันสำคัญน้อยที่สุดหากให้ผมตอบก็คือเป็นงานที่มันแทบจะไม่ต้องใช้สมองเลยก็ว่าได้ครับเช่นอะไรสำหรับผมเนี่ยจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านแน่นอนมันไม่ต้องใช้สมองแต่มันต้องใช้แรงนิดนึงหรือบางทีอาจจะเป็นการจัดการอีเมลที่ไม่จำเป็นต้องเขียนตอบก็ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือผมมักจะเอาช่วงสีแดงไปออกกำลังกายด้วยครับเพราะรู้สึกว่าผมเองก็อยากให้ช่วงสีแดงเป็นช่วงที่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดคุณค่าเหมือนกันแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่าเอาเรื่องสำคัญมาทำช่วงนี้และอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงนี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันจะพังครับผมเองก็เคยพลาดตรงนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นทั้ง3โซนที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังนะครับย้ำอีกครั้งนะครับท่านจะต้องหาวิธีจับคู่ภาระงานแต่ละอย่างกับพื้นที่พลังงานของตัวเองให้ได้ครับและเมื่อทดลองทำจริงๆแล้วอีกไม่นานคุณจะหาวิธีจับคู่ที่ส่งผลดีต่อตัวเองและองค์กรได้ในที่สุดทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาส่วนสุดท้ายก็คือหลายท่านอาจจะเริ่มมีคำถามว่างานที่เราทำเนี่ยเราควบคุมปฏิทินชีวิตตัวเองไม่ได้เลยเพราะเดี๋ยวอยู่ดีๆก็มีเจ้านายให้งานมาทำอยู่ดีๆเจ้านายเปลี่ยนตารางงานมันเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วเราควรทำอย่างไรผมชอบสิ่งที่หนังสือ At Your Best บอกไว้เลยก็คือเรามีอำนาจควบคุมปฏิทินการทำงานและชีวิตของตัวเองมากกว่าที่คิดครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพตามผมนะครับ1สัปดาห์ของเราในเชิงคณิตศาสตร์1สัปดาห์เท่ากับ168ชั่วโมงสัปดาห์การทำงานตามปกตินะครับจะอยู่ที่ประมาณ40ชั่วโมงถ้าบริษัทไม่เอาเปรียบคุณนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า168ลบ40เท่ากับ128ชั่วโมงมันหมายความว่าเรามีอำนาจควบคุมเวลากว่า128ชั่วโมงในทางกลับกันนั่นเท่ากับว่าในแต่ละสัปดาห์มีเพียงเวลาแค่ 24% เท่านั้นที่ถูกพันธนาการจากงานจากเจ้านายส่วนเวลาที่เราควบคุมได้จริงๆมันมีถึง 76% นะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันต่องั้นลองแยกชั่วโมงทำงาน40ชั่วโมงออกมาแผ่ขยายดูพนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่ครับจากงานวิจัยพบว่าการประชุมและภาระงานที่กำหนดเวลาตายตัวมีอยู่แค่10ถึง20ชั่วโมงต่อสัปดาห์คุณแครี่เองก็มีโอกาสได้ขอให้ผู้นำหลายพันคนครับเจาะลึกชั่วโมงการทำงานของตัวเองส่วนใหญ่เขาจะอึ้งครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะพอเขาแผ่ขยายเวลาของตัวเองมาดูเขาจะพบว่ามันมีการประชุมและกำหนดนัดหมายเพียงแค่10ถึง12ชั่วโมงเท่านั้นที่พวกเขาต้องเข้าร่วมในแต่ละสัปดาห์และถ้ามันเป็นแบบนั้นนั่นหมายความว่าเวลาทำงานส่วนใหญ่ของมนุษย์ในแต่ละสัปดาห์เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ต่อให้ท่านจะมีกำหนดประชุมมีนัดหมายต่างๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็เป็นเพียงแค่20ชั่วโมงเองครับใน1สัปดาห์ส่วน 88% ที่เหลือคุณสามารถควบคุมได้อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะควบคุมเวลาเหล่านั้นหรือเปล่าครับดังนั้นสรุปอีกครั้งนะครับตัวเราและเวลาของเราถูกคนอื่นควบคุมน้อยกว่าที่คิดมากๆครับดังนั้นจะใช้เวลาที่เราควบคุมเองให้ดีกว่านั้นได้อย่างไรส่วนเวลาที่เราควบคุมไม่ได้ก็อย่าได้สนใจครับเราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ
คำถามต่อไปก็คือสมมุติว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่มีลูกเล็กหรือมีปัญหาในครอบครัวแล้วจัดการเวลาได้ยากมากทุกอย่างมันดูยุ่งเหยิงไปหมดเราควรทำอย่างไรสมมุติคุณผู้ฟังที่มีลูกนะครับคุณแคลรี่เขาบอกไว้ดีถ้าท่านมีลูกเขาเป็นลูกของท่านท่านตัดสินใจให้เขาลืมตามาดูโลกนี้ท่านต้องเสียสละเวลาของท่านครับและเขาบอกอีกว่าการเสียสละนั้นจะเป็นการเสียสละที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่มีลูกถ้าคุณเลือกที่จะไม่ใช้เวลาไปกับลูกไม่ใช้ productivity ไปกับลูกของท่านอีกไม่นานท่านจะเสียดายเวลานั้นครับเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เขายังเด็กมันเป็นช่วงเวลาที่เขาควรจะได้อยู่ใกล้ชิดกับตัวท่านต้องเสียสละครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนล้วนต้องเติบโตครับเด็กๆเขาก็จะต้องเติบโตเชื่อเถอะครับเมื่อเขาเติบโตไปแล้วเขาจะไม่มาขอเวลาจากท่านเลยครับท่านเนี่ยแหละจะไปขอเวลาจากเขาด้วยซ้ำท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังคือเนื้อหาหลักที่ผมเอามาให้ผมเชื่อว่าเพียงเท่านี้ท่านก็เอาไปพัฒนาชีวิตตัวเองและหลีกหนีจากการหมดไฟในการทำงานได้แล้วนี่แหละครับคือแนวทางการเจอชีวิตที่ท่านปรารถนาการทำสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในยามที่มีพลังมากที่สุดคือวิธีที่ดีที่สุดครับในการหนีออกจากวังวนความเครียดและใช้ชีวิตในแบบที่จะช่วยท่านก้าวหน้าในอนาคตดังนั้นจงโฟกัสกับคนที่คุณอยากจะให้เป็นต่อจากนี้คนแบบที่เรากำลังจะเป็นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรือสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ในอีก10 ปีต่อจากนี้คุณผู้ฟังอยากเป็นใครคุณผู้ฟังอยากมีชีวิตแบบไหนคุณผู้ฟังได้นิยามความสำเร็จของตัวเองแล้วหรือยังครับนี่คือความจริงเกี่ยวกับเวลาพลังงานและลำดับความสำคัญสู่ชีวิตที่พวกเราทุกคนล้วนปรารถนานี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ At Your Best นะครับที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังผมรู้สึกสนุกมากเลยในการสรุปหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับแต่เชื่อเลยครับเป็นบทเรียนที่คุ้มค่าจริงๆและก็ขอขอบคุณทางสำนักพิมพ์อมรินทร์อีกครั้งนะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้และเช่นเคยครับผมมั่นใจว่าผมอยากจะเอาหนังสือเล่มนี้ไปทำเป็น Exclusive Content ในอนาคตนะครับเวลาไปงานบรรยายผมก็อาจจะเอากราฟมีรูปภาพมีตารางให้ผู้ฟังบรรยายเนี่ยได้ทำด้วยหากคุณผู้ฟังอยากฟัง Exclusive Content นะครับในอนาคตกำลังทำอยู่ครับตอนนี้มีแน่ๆในเว็บไซต์ของพวกเราเองตอนนี้กำลังปั้นอยู่นะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้และอยากให้ท่านได้อ่านสักครั้งในชีวิตหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ